เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานพอสมควรแล้วครับแต่เล่าอีกกี่ครั้งก็ยังหน้าขนลุกไม่หายขอแนะนำตัวก่อนนะครับว่าผมชื่ออีทเป็นคนตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเรื่องที่ผมจะเล่ามันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านของผมเป็นบ้านไม้หลังคาสังกะสียกใต้ถุนสูงและตั้งอยู่ในสวนลำไยเมื่อประมาณ 3-4 เดือนก่อนหน้านี้บ้านหลังนั้นเคยมีคนอยู่อาศัยซึ่งก็จะมีคุณยายท่านหนึ่งและลูกสาวของแกอีกคนชื่อพี่ดาวทั้งสองเป็นเพื่อนบ้านที่ดีครับผมเองก็ยังเคยไปรับจ้างแต่งกิ่งลำไยที่สวนบ้านนั้นอยู่บ่อยๆเรียกได้ว่ารู้จักมักคุ้นกันดีแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งคุณยายก็มาเสียไปพี่ดาวดูแลสวนลำไยต่อไม่ไหวจึงไปทำงานที่กรุงเทพแต่ก่อนไปพี่ดาวได้จ้างคนมาเฝ้าบ้านกับสวนให้ซึ่งก็คือพี่หนวดครับพี่หนวดก็เป็นคนรู้จักกันดีกับผมเขาเป็นชายโสดไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งอาศัยรับจ้างกินค่าแรงไปวันๆจนมาได้งานเฝ้าบ้านให้กับพี่ดาวนี่แหละหน้าที่ของงานตรงนี้ก็คือคอยดูแลปัดกวาดบ้านและดูแลสวนลำไยได้ค่าจ้างประมาณ 2-3 พันต่อเดือนซึ่งค่าจ้างราคานี้ไม่มีใครเขารับกันหรอกแต่ก็มีพี่หนวดนี่แหละที่ยอมเพราะว่าเขาแอบชอบพี่ดาวอยู่นั่นเองพี่หนวดได้เก็บข้าวของเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นเลยในทุกๆวันที่ผมผ่านหน้าสวนลำไยก็จะเห็นเขาคอยตัดหญ้าบ้างแต่งกิ่งลำไยบ้างบางวันก็เห็นเขานอนไกวเปลอยู่ที่ใต้ถุนบ้านและฮัมเพลงไปอย่างมีความสุขผมเองก็ทักทายพูดคุยกับเขาบ้างแล้วแต่โอกาสจะมีจนกระทั่งคืนหนึ่งเวลาประมาณ2 ผมที่เพิ่งกลับจากร้านเหล้าในตัวเมืองก็พอดีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าสวนลำไยนั้นพอมองเข้าไปที่บ้านก็เห็นพี่หนวดจุดตะเกียงเจ้าพายุกำลังนอนไกวเปลอยู่ที่ใต้ถุนบ้านและคิดว่าคงยังไม่หลับเลยแวะเข้าไปหาช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีครับและอากาศก็หนาวมากๆด้วยพอไปถึงก็เห็นพี่หนวดนอนขดตัวอยู่ในผ้าห่มผืนบางๆผมจึงทักทายเขาอ้าวพี่หนวดไม่ขึ้นไปนอนบนบ้านเล่ามานอนสั่นอยู่ตรงนี้ทำไมมึงเองเหรอไม่เป็นไรหรอกว่าแต่มึงมาทำไมดึกๆเดินๆพี่หนวดสลึมสลือตื่นขึ้นมามองผมเลยบอกเขาไปว่าเพิ่งไปกินเหล้าในตัวเมืองมาแล้วพอพูดอะไรต่ออีกนิดหน่อยก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินย่ำพื้นไม้อยู่ข้างบนบ้านแต่เพียงแค่ไม่กี่ก้าวเสียงนั้นก็เงียบหายไปผมนิ่งไปแวบหนึ่งตอนนั้นคิดว่าหูคงแว่วไปเองแต่ก็อดไม่ได้ที่จะถามพี่หนวดว่ามีใครอยู่ข้างบนบ้านพี่หนวดก็อึ้งไปนิดหนึ่งเหมือนกันก่อนจะตอบว่าไม่มีใครแล้วก็มุดหัวเข้าผ้าห่มผมไม่ได้สงสัยอะไรอีกและคิดว่าเขาคงง่วงแล้วจึงขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปครับเย็นวันต่อมาพอดีที่บ้านเลี้ยงฉลองกันที่ลุงผมถูกหวยผมก็ไปที่บ้านพี่ดาวเพื่อจะพาตัวพี่หนวดมากินเหล้าด้วยกันพอมาถึงก็เห็นว่าบ้านช่องปิดเงียบสนิทตัวพี่หนวดนอนไกวเปลอยู่ที่ใต้ถุนบ้านผมจึงเอ่ยชวนซึ่งเขาก็เป็นคอเหล้าอยู่แล้วจึงเอาตัวมาได้ไม่ยากเรานั่งดื่มเหล้ากันที่บ้านผมไปจนดึกดื่นในวงก็เหลือผมพี่หนวดและเพื่อนผมอีก 2-3 คนพวกเรานั่งดื่มกันไปผมก็นึกอะไรขึ้นมาได้จึงได้ถามพี่หนวดพี่หนวดผมไม่เคยเห็นพี่ขึ้นไปอยู่บนบ้านเลยทำไมวะพี่หนวดนิ่งไปสายตามองหน้าทุกคนก่อนที่จะตอบกลับมาไม่กล้าขึ้นไปวะผีดุมากมีผีด้วยเหรอพี่เพื่อนผมพูดแซงขึ้นเหมือนไม่อยากเชื่อแถมยังจะขำให้ด้วยพี่หนวดจึงสวนกลับด้วยน้ำเสียงจริงจังถ้ามึงอยากรู้มึงก็ไปดูเองผีอะไรเหรอพี่เห็นจริงเหรอก็ผีแม่อีดาวไงวะเฮี้ยนชิบหาย
พี่หนวดตอบกลับมาอย่างชัดถ้อยชัดคำพอได้ยินคำนี้ทุกคนก็เงียบไปเลยและเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่พี่หนวดเล่าให้ฟังครับว่าเจออะไรมาบ้างแรกๆตอนที่ย้ายเข้าไปอยู่นั้นเขาไม่พบอะไรผิดปกติจนผ่านไปประมาณ1 อาทิตย์คืนหนึ่งตอนที่นอนอยู่ในห้องซึ่งเป็นห้องเก่าของแม่พี่ดาวที่เสียไปแล้วตอนนั้นไม่รู้ว่าความจริงหรือฝันไปเขาเห็นร่างเงาของคนแก่ค่อยๆเปิดประตูห้องเข้ามาช้าๆจากนั้นก็ย่องทีละก้าวมาที่ปลายเตียงทันใดนั้นเองเขาก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีมือคนที่เย็นเฉียบมาคว้าหมับเข้าที่ข้อเท้าแล้วกระชากอย่างแรงจนตัวเขาไหลไปอยู่ที่ปลายเตียงเขาลุกขึ้นมาเปิดไฟในห้องอย่างไวทว่าไม่พบอะไรที่ผิดปกติประตูห้องยังถูกปิดไว้ตามเดิมพี่หนวดจึงได้แต่ยืนอึ้งไปและปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นแค่ฝันเท่านั้นพอจบเรื่องนี้เพื่อนคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาโหพี่เจอขนาดนี้เป็นผมไม่อยู่แล้วกูถึงได้ย้ายมานอนใต้ถุนนั่นไงแล้วยังเจออีกไหมพี่เจอหนักกว่าเดิมอีกมึงเอ้ยแล้วพี่หนวดก็เล่าให้พวกเราฟังต่อครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาจากคืนนั้นประมาณ 2-3 วันตอนนั้นเป็นช่วงกลางวันแสกๆอยู่เลยหลังจากตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปนอนพักที่เปลใต้ถุนบ้านตอนที่นอนหลับตาไปเคลิ้มๆจนใกล้จะหลับอยู่ๆก็รู้สึกว่ามีน้ำอะไรกลิ่นสาบๆหยดแมะลงตามหน้าผากและแก้มพอเอานิ้วปาดมาดูก็พบว่าเป็นน้ำสีแดงข้นๆลองดมดูก็รู้ทันทีว่าเป็นน้ำหมากและทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะหึ่ๆในลำคอพลันสายตาเหลือบขึ้นข้างบนมองผ่านช่องตรงพื้นไม้ก็สบเข้ากับลูกตาคนที่มีในตาสีขาวขุ่นเหมือนคนเป็นต้อกำลังมองลงมาเขาถึงกับขนลุกขนพองขึ้นมาทั้งตัวรู้สึกสยองใจจนตะลึงตาค้างไปเลยและดวงตาลูกนั้นก็ยังคงกรอกไปมา 2-3 ครั้งก่อนจะแวบหายไปจากช่องไม้นั้นและนี่ก็คืออีกเหตุการณ์หนึ่งที่พี่หนวดเจอมาครับถึงตรงนี้ผมก็นึกถึงเรื่องที่ได้ยินเสียงฝีเท้าจากบนบ้านเมื่อคืนก่อนจึงถามเขาว่าใช่แม่พี่ดาวไหมพี่หนวดก็พยักหน้าให้ผมทันทีคืนนั้นเราจบลงที่เรื่องนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งพี่หนวดที่บ้านแล้วก็เห็นเขาเดินเข้าไปใต้ถุนบ้านไม่กล้าที่จะเดินขึ้นไปบนบ้านแต่อย่างใดซึ่งผมก็เชื่อจริงๆและอดคิดไม่ได้ว่าถ้าเขาไม่ชอบพี่ดาวป่านนี้คงหนีกลับบ้านไปแล้วหลังจากวันนั้นผ่านไปอีกพอผมผ่านไปตรงนั้นเมื่อไหร่ก็ยังเห็นพี่หนวดนอนเฝ้าบ้านอยู่ที่ใต้ถุนนั่นแหละอีกอย่างตอนนั้นก็ได้ข่าวว่าพี่ดาวจะกลับมาเร็วๆนี้ผมคิดว่าพี่หนวดต้องรอเจออย่างแน่นอนจนผ่านไปอีก 2-3 วันช่วงค่ำๆของวันหนึ่งด้วยความที่อากาศมันหนาวมากๆผมกับเพื่อนก็นึกครึ้มใจอยากดื่มน้ำเมาเพื่ออบอุ่นร่างกายสักหน่อยจึงพากันตั้งวงเล่ากันที่บ้านของผมกินไปยังไม่ทันเมาเพื่อนคนหนึ่งก็ถามหาพี่หนวดขึ้นมาแล้วบอกว่าอยากฟังเรื่องผีอีกผมก็เพิ่งจะฉุกคิดได้ตอนนั้นเหมือนกันว่ามีวงเล่าที่ไหนก็ต้องมีพี่หนวดอยู่ด้วยไม่รอช้าครับผมกระโดดควบมอเตอร์ไซค์ทันทีแต่ก่อนไปไอ้ตาลเพื่อนผมมันขอไปด้วยบอกว่าอยากไปดูบรรยากาศที่บ้านพี่ดาวสักหน่อยว่าจะน่ากลัวเหมือนที่พี่หนวดเล่าให้ฟังไหมเป็นอันว่าผมกับไอ้ตาลก็ไปกัน2 คนครับไม่ถึง5 นาทีเราขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดที่หน้าบ้านพี่ดาวขณะนั้นบ้านทั้งหลังมืดสนิทบรรยากาศเงียบวังเวงสายลมพัดฉิวมาเบาๆหอบเอากลิ่นสาบสางแปลกๆโชยมาจากที่ไหนไม่รู้ผมมองทางใต้ถุนบ้านก็เห็นแค่เปลที่ไหวตามแรงลมเบาๆพี่หนวดครับพี่หนวดไอ้ตาลตะโกนเรียกพี่หนวดพอจบคำพูดอยู่ๆก็มีแสงตะเกียงสว่างขึ้นบนบ้านและตรงหน้าต่างนั่นเองมีเงาคนยืนกวักมือเรียกเราขึ้นไปก่อนที่จะหายไปจากหน้าต่าง
นั่นพี่หนวดหรือเปล่าวะก็คงใช่แหละมั้งไม่งั้นจะเป็นใครวะใครก็ช่างแม่งขึ้นไปดูเองดีกว่าเราไม่ใช่คนปอดแหกเว้ยไอ้ตาลตบไหล่ผมแล้วพูดขึ้นมาตอนเมามันก็มีนิสัยกล้าได้กล้าเสียอย่างนี้แหละครับผมก็ด้วยจึงพากันเดินขึ้นไปบนบ้านเราเปิดประตูเข้าไปก็ไม่พบใครสักคนภายในบ้านเงียบกริบเหมือนป่าช้าและตอนที่ยังไม่ทันจะพูดอะไรนั่นเองตรงมุมหนึ่งของบ้านก็ปรากฏร่างของคนแก่ยืนมองเราอยู่นิ่งๆผมจำได้ทันทีเลยครับว่านั่นคือแม่พี่ดาวทันใดนั้นแสงไฟตะเกียงเจ้าพายุที่ห้อยอยู่ข้างฝาก็ดับวูบลงไอ้ตาลแหกปากร้องลั่นทันทีพาให้ผมขวัญกระเจิงไปด้วยจากนั้นเราจึงรีบวิ่งออกจากบ้านไปพอพ้นประตูบ้านก็โดดลงจากชานเรือนอย่างไม่คิดชีวิตมันเป็นฉากที่เสี่ยงตายสุดๆไปเลยแต่แล้วจังหวะที่จะลุกขึ้นวิ่งหนีต่อนั่นเองเราก็ต้องหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงคนฮัมเพลงเบาๆแว่วมาจากใต้ถุนบ้านไอ้ตาลรีบทักขึ้นทันทีครับเฮ้ยพี่หนวดอยู่ข้างล่างนี่เองว่ะว่าแล้วเราก็รีบวิ่งไปหาพี่หนวดพร้อมกับบอกให้ช่วยพวกเราด้วยพอมาถึงใต้ถุนบ้านก็เห็นเขากำลังนอนไกวเปลอยู่ผมที่ได้กลิ่นสาบเหม็นเน่าแต่ไม่รู้ว่าต้นตอของกลิ่นมันอยู่ตรงไหนช่วงเวลานั้นก็มืดมากแล้วมองหน้ากันแทบจะไม่เห็นไอ้ตาลจึงรีบเขย่าเปลพี่หนวดพี่ช่วยด้วยพวกผมเจอดีมาพี่หนวดไม่ขยับตัวครับยังคงนอนฮัมเพลงอยู่อย่างนั้นไอ้ตาลร้องเรียกซ้ำๆแต่พี่หนวดก็ไม่ขยับจนอึดใจต่อมาเสียงก็เงียบไปพร้อมๆกับเปลที่ไกวเบาลงและหยุดนิ่งไปในที่สุดตอนนั้นเองที่ไอ้ตาลทักขึ้นมาอย่างซื่อๆพี่หนวดเป็นอะไรวะตัวเหม็นชิบหายจังหวะนั้นผมเอื้อมไปหยิบตะเกียงขึ้นมาจุดพอแสงไฟสว่างขึ้นเท่านั้นแหละเราก็เห็นภาพที่น่าสยดสยองจนติดตาผมมาถึงทุกวันนี้เลยครับมันคือร่างของพี่หนวดที่นอนตะแคงข้างกอดอกขดตัวอยู่ในเปลโดยไม่ห่มผ้าอะไรทั้งนั้นร่างนั้นเริ่มบวมอืดมีสีเขียวคล้ำดูน่าสะอิดสะเอียนดวงตาทั้งสองข้างปูดโปนปากบวมหน้าบวมสภาพที่เห็นก็คือศพดีๆนี่เองครับผมกับไอ้ตาลร้องเสียงหลงพร้อมกับผงะถอยหลังล้มก้นจำเบ้าจังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงพี่หนวดทำเพลงขึ้นมาอีกครั้งเบาๆเล่นเอาขนลุกขนพองไปหมดพอพวกผมตั้งตัวได้ต่างคนก็ต่างวิ่งเพ่นออกจากบ้านพี่ดาวทันทีโดยไม่สนใจมอเตอร์ไซค์เลยครับวันต่อมาผมได้เล่าเรื่องที่เจอให้พ่อฟังพ่อจึงพาชาวบ้านคนอื่นๆไปที่บ้านพี่ดาวแล้วก็พบศพพี่หนวดนอนอยู่ในเปลจึงได้เรียกกู้ภัยให้มารับศพไปนี่แหละครับเรื่องที่ผมได้เจอมาเรื่องนี้มันมีจุดที่น่าขนลุกก็คือคืนนั้นเรายังเห็นพี่หนวดนอนไกวเปลและได้ยินเสียงฮัมเพลงอยู่เลยจนจุดตะเกียงขึ้นมานั่นแหละถึงได้รู้ว่าเขาตายไปแล้วและน่าจะตายไปหลายวันแล้วด้วยสาเหตุการตายนั้นใครๆก็บอกว่าพี่หนวดน่าจะตายตั้งแต่คืนที่ไปกินเหล้าบ้านผมและที่เห็นแกนอนตายในลักษณะขดตัวงอแบบนั้นก็คงจะต้องหนาวตายอย่างแน่นอนแต่เนื่องจากบ้านนั้นอยู่ในสวนและห่างจากบ้านหลังอื่นจึงยังไม่มีใครไปพบศพเชื่อไหมครับหลังจากที่พี่หนวดตายไปแล้วก็ไม่มีใครอยู่เฝ้าบ้านหลังนั้นอีกเลยจนเกือบ1 เดือนซึ่งในแต่ละคืนนั้นมีคนบอกว่าถ้าผ่านไปตรงนั้นเมื่อไหร่พอมองเข้าไปใต้ถุนบ้านก็จะเห็นเปลแกว่งเบาๆซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะลมพัดหรืออะไรกันแน่แต่หลายคนเชื่อว่าวิญญาณของพี่หนวดยังคงเฝ้าอยู่ที่บ้านหลังนั้นจนกว่าเจ้าของบ้านจะกลับมาจนครบ1 เดือนพี่ดาวก็พาแฟนจากกรุงเทพมาอยู่ด้วยกันที่บ้านและได้รู้เรื่องราวทั้งหมดจากชาวบ้านซึ่งเธอก็เสียใจกับเรื่องนี้เหมือนกันอย่างไรเสียพี่ดาวได้เอาเปลตัวนั้นไปเผาทิ้งแล้ว
และอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนั้นเรื่อยมาอย่างปกติสุขส่วนผมกับเพื่อนๆก็ยังคงคิดถึงพี่หนวดอยู่เสมอครับ